โคตรกลัวผีเลยจริงเหรอทำไม กลัวมาก คือผมมีช่วงหนึ่งครับที่เคยเจอครับ จริงนี่ขนลุกเลยเนี่ยเห็นบอกว่าอยากให้ไบค์ซื้อรถใหม่ให้ เขาซื้อให้ผมเนี่ยเดี๋ยวผมก็ต้องซื้อให้เขาคืน คนก็จะเอาเหมือนกับเงินเนี่ยมาทำเป็นแบบช่อดอกไม้ ทำเป็นร่มมันใหญ่ๆ แล้วก็เป็นแบบเงิน นับมั้งไหม รถ6 ล้อครับ บ้า ระหว่างที่ทำงานตอนนี้เราก็พยายามจะสร้างธุรกิจอะไรของตัวเอง มีไหมตอนเนี้ย มีครับ อายุ23พี่ติดหญิง ครับ พี่ไม่เคยคิดเรื่องพวกนี้นะพี่ไม่เคยคุยกับใครแบบนี้ จริงเหรอ จริงพี่ตลกมากพี่ขอตังค์ซื้อทีวีหน่อยดิ ก็ไปซื้อดิจะมีอะไรอ่ะ 2 เครื่องนะ พี่เป็นพยานแล้วนะ ขอ2 เครื่องได้ป่ะ ได้ก็ซื้อมาดิ เอาไปเช็คฟอร์แมตด้วย ก็ซื้อดิก็ซื้อมาดิไม่ก็เครื่องเก่างั้นไม่ได้เหรอ ไม่เป็นสีเป็นเพี้ยนพี่ โอเคได้ใช่ ซื้อหลังไปเลย เฮ้ย ส่งมาเลยเอาเข้ามาเลย ยกกันเข้ามาเลย เห็นไหมนี่คือสั่งแล้วแล้วค่อยมาบอกใช่ไหม ก็สั่งแล้ว ของอะไร ของซัมซุง โอเค ลองไปดูดิ ไปเลย ไปดู ไปดูกันเองทำไมต้องให้พี่ไปด้วยอ่ะ เอ้ย พี่มันต้องมาดูด้วยดิ โคตรเจ๋งพี่ ขอจ่ายตังค์อย่างเดียวได้ไหม มาเลยพี่มาดูเลย นี่เลย พี่โดม เป็นไง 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 เชดโด สั่งมาเลย บ้าหรือเปล่า เป็นไงพี่ ไม่บ้านี่มัน Samsung Neo QLED 8K หรือเปล่านี่เพิ่งจะเห็นนะเขาเพิ่งโฆษณานี่ไวมากนี่สั่งมาแล้วเหรอแล้วบ้าหรือเปล่าคือแค่ต้องการจะดูแบบอะไรนะ สี สี เช็ค เสริม สี ตัดติใช่ นี่ไงพี่ มันต้องขนาดนี้เลยเหรอ สีเป๊ะ เต็มทางพี่นั่งเลยนะ พี่นั่งเลยพี่นั่งดูก่อน นี่มึงบ้าหรือเปล่าเนี่ย นี่กลางๆพี่ ผมว่ากลางๆนะ เหมาะสำหรับพี่เลย รายการของเรามันแบบอย่างว่าพรีเมียม ยิ่งใหญ่ เฮ้ย เดี๋ยวเห็นหน้าพี่ Samsung Neo QLED 8K 85 นิ้วตัวนี้นะพี่ โอ้โห จอภาพนี่โคตรชัด เทพมากพี่ มันมี Quantum Matrix Technology Pro ตัวเนี้ยแบบ มัน ค ทำ ม ให้อะไร ชัดเวอร์ คมชัด ใช่ สีรายละเอียดเก็บกริบมากพี่ แต่ก็จริงนะภาพมันดูไม่ฟุ้งเลยนะไอ้ตรงส่วนที่ดำเนี่ยมันก็ เนี่ย ดำสนิทจริงๆนะ เห็นป่ะดำเป็นดำเลยปะ ดำเป็นดำอันนี้กี่ล้านพิกเซลเนี่ย 33 ล้านพิกเซลพี่ 8K ตัวเนี้ยมันมีชิปประมวลผล Neural Quantum Processor 8K พี่ แต่เอาพูดจริงๆแล้วนะเอานี่อันนี้คือแบบไม่ได้ตอแหลกันเลยนะ อืม พูดถึงเนี่ยมันก็ไม่ฟุ้งเลยนะ ใช่ไหมใช่ปะ มันไม่มีฟุ้งเลยนะแล้ว เห็นปะ ดำเป็นดำดูดิสุดเหมือนกันนะทีวีบ้านพี่เองเนี่ยนะยังใช้แค่ 4K เองแต่อันเนี้ยมันต้อง 8K เลยมันจำเป็นด้วยเหรอแค่แบบห้องตัดต่ออะ เราถ่ายมันได้แบบดูทรงดูสีอะไรแขกเปิดแขกเบอร์ใหญ่ เพื่ออะไร พี่เดินไปดูขอบเลย นี่พี่เดินไปดูขอบ เฮ้ยแต่ขอบเขิบมันก็แทบไม่มีอะนะ ใช่พี่ เนี่ยเขาเรียกว่า Infinity Q Screen นะพี่ ดีไซน์แบบไร้ขอบ โคตรบาง 8 มิลลิเมตร เฮ้ยจริงดิแล้วลำโพงอ่ะ อยู่ข้าง ฟัง ๆ พี่ดู ดิ ดิ เห็นไหมรูๆอ่ะ นี่รูๆเนี่ยมันมีรอบเครื่องเลยพี่ รอบเครื่องเลย ข้างหลังมีซับวูฟเฟอร์ มี 8 ตัวอยู่ข้างหลัง ระบบอะไรลำโพงระบบอะไร Dolby Atmos ข้างบนเนี่ย พี่หนุ่มดูข้างบนเนี่ย มันยิงเสียงขึ้นไปกระทบเพดานถึงตรงนู้น ถ้าพี่ไปนั่งตรงนู้นปุ๊บ โอ้โห เสียงรอบทิศทางพี่ จริงเหรอ จริง ไม่ใช่แค่รอบทิศทางนะ มันยังมี Object Tracking Sound Pro พี่ มันจะแบบเสียงเคลื่อนที่ตามวัตถุในหนัง ดูท็อปกันอยู่เครื่องบินจากนี้ปุ๊บมันก็จะฟูตามนี้เลย ใช่ไม่ออกพี่นู่นเลย ใช่ เหรอ อย่างนั้น มันจะวนรอบ อย่างนั้น เฮ้ย อย่างนั้น บ้านะ เฮ้ยโอ้ จริงเหรอ โอเคป่ะ โอ้ยก็ได้ยินเสียงคลื่นมันขึ้นข้างบนเลยนะเมื่อกี้ นี่มันกระทบนี่ นี่แล้ว Samsung Neo QLED 8K นี่ก็มีขนาดเล็กกว่านี้บ้างไหมคือเราจำเป็นต้องขนาดนี้เอาเล็กกว่านี้ได้ไหม ได้ มีไหม 55 นิ้ว ซื้อมาด้วย ซื้อมา2 ตัว ก็ผมขอแล้ว ผมขอ 2 ตัว ทางนี้พี่ บ้ากันหรือเปล่าเนี่ย ต้องบอกก่อน เครื่อง ความเจ๋ง เครื่อง ขาเป็นแบบเฟรม สวยนะ เป็นไงเหมือนกรอบรูป สวยปะ หนึ่งงานศิลปะ เอ็ม ดีดนิ้วเลยพี่ดีดนิ้วเดี๋ยวได้ทำงี้เอ๊ะ เอ๊ะ เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ นี่ เป็นไง รีโม เฮ้ ท ย เอ๊ะ เฮ้ย ดู เป็นไง เป็นไง ไว้ดูไลฟ์ขายของที่ต่อ นี่มันทีวีหรือกังหัน ไม่ใช่ฮ่องกง
นี่เป็นแนวตั้งไว้สำหรับดู TikTok อันนี้ไว้สำหรับเช็คเฟรมฟอร์แมตได้เลย มีขาตั้งเฟรม ใช่ เอาวิดีโอคอนเทนต์แนวตั้งซูมหรือว่าดู IG ชัดขึ้นก็ต้องใช้แบบนี้ ใช้ เป็นตั้ง นี้ แบบนี้ก็เห็นแบบชัดขึ้น โอเคป่ะ อันนี้นี่ไม่ได้ธรรมดานะ จริงๆเป็นแบ่ง2จอได้ด้วยนะพี่ เฮ้ยจริงเหรอ เออ จริงเหรอ พี่นุ่มเต้นติ๊กต็อกปุ๊บเอาลงเต้น ใครจะเต้นกูไม่เต้น อะไร กูไม่เต้น พี่หนุ่มโอเคจ้ะ2เครื่อง ก็สั่งมาแล้วจะให้ทำยังไงล่ะตังค์ก็ต้องจ่าย ไม่คือแบบก็ต้องถามก่อนไงใช่ป่ะ ใช่ โอเค ถือว่าอนุมัติผ่านแล้วกันไหนๆก็ซื้อมาแล้ว แล้วงานมันดีมาก อันนี้ถือว่า ข ผ่า อบ น คุณครับพ่อ อันนี้ถือว่าผ่านนะ เอางี้เอาง่ายๆที่สุดเลยนะไหนๆซื้อมาแล้ว เราต้องทำให้มันเกิดประโยชน์สูงสุด ครับ ถ้าอย่างนั้นช่วยยก Samsung Neo QLED 8K ตัวนี้เอาตัวใหญ่นี่นะ ยกไปไหนอะพี่ เอาไปไว้ห้องนั่งเล่นที่บ้านพี่ ส่วนเจ้า 55 นิ้วตัวนี้ เอาไปไว้ที่ห้องทำงานพี่ เนี่ยนะไอ้ตัวนี้นะ แล้ว ไอ้ นี่แล้วจะขอทำไม ไอ้ตัว อะ นี้ที่มีขาตั้งเอาไปทั้งหมดเลยนะ ยกไปทั้งหมดเลย จบแล้ว แล้วก็ไปเอาของที่บ้านเนี่ยที่เป็นตัวเก่าอะมาไว้ที่นี่ แล้วพี่เต้นติ๊กต็อกเนี่ยเดี๋ยวมั้ยแนวตั้งเห็นป่ะแล้วดูไงอ่ะเนี่ย ไม่เป็นไร เดี๋ยวพี่ให้มาอยู่เต้นแล้วมาดู อ่ะ โอเค กูสา ตามนี้ ขอแล้วเว้ย เอาไปไว้ที่บ้านเลยเป็นรูปไปวัดนี่ยาวเท่าไหร่กว้างเท่าไหร่ครับ เอาที่วัดมา เฮ้ย เอาตลับเพชรมาวัดดิ แต่วัดมา ใส่ที่บ้านไม่ได้หรอกเนี่ย เฮ้ยลองวัดเท่าไหร่ มีเซนอย่างดี 75 เดี๋ยวนะ75พี่ แล้วสูงอ่ะเขาจะไปดูช่องที่บ้านที่ใส่มันใส่ตรงนี้นะน่าจะพอดีได้เลย ไม่ได้เหรอ เอาตรงสูงได้สิ แล้วผมดูอะไรอ่ะ ถ้าใส่ไม่ได้เดี๋ยวกูลื้อไม้ที่บ้านออกแล้วเอาใส่ พี่จะไม่ดูแมนยูใช่ไหมพี่เตะยูโรป้านะ โอ้ยอย่าไปดูเลยพี่ วันกันชัย EP ที่ 11 นะครับคุยอีกหนึ่งลูกชายผมนะครับน้องวิน สวัสดีน้องวิน สวัสดีครับพี่หนุ่มสวัสดีครับ ตื่นเต้นมาก ตื่นเต้นมากครับ ทำไมอ่ะ ตอนนี้เราอยู่ในรายการโหนกระแสเลย ไม่ใช่ครับ ไม่ใช่นะวันกันชัย โอเคครับ อยากได้คำถามแบบนั้นไหมล่ะ ไม่ดีกว่าครับ หรืออยากจะย้ายเลยเมื่อเดี๋ยวเข้าไปสัมภาษณ์ที่โต๊ะ ที่นี่ ที่นี่แล้วนะ ดีแล้วครับดีแล้ว โอเควินอย่าพี่ถามนี้ก่อนเอาตั้งแต่แรกเลยวินเข้าวงการมาได้ยังไง เริ่มจากที่ตอนนั้นเราปิดเทอมครับแล้วเราก็ไปเรียนเต้น คุณแม่ก็ส่งไปเรียนเต้น ทีนี้พอเราไปเรียนเต้นเนี่ยเจ้าของโรงเรียนเต้นอ่ะเขาเห็นเราว่าแบบเด็กคนนี้มีแววนะเขาก็เลยติดต่อกับผู้จัดการท่านหนึ่งแล้วก็เลยพาผมไปแคสตามช่องอะไรเงี้ยครับแล้วหลังจากนั้นคือได้ไหมได้ครับคือตอนแรกผมอยู่ช่องวันก่อนแล้วก็สุดท้ายก็คือได้มาอยู่ที่ GMM ตอนนั้นอยู่ช่องวัน ใช่ครับ แล้วก็แล้วทำไมถึงมาอยู่ GMM ได้ไงอ่ะ ก็ตอนนั้นหมดสัญญาพอดีครับแล้วก็บวกกับตอนนั้นที่ GMMTV เนี่ยเขามีซีรีส์ใหม่เรื่องหนึ่งก็คือขั้นกูผมก็เลยได้มาลองแคสแล้วก็โอเคดังมากคือเล่นกับทางน้องไบร์ทพี่ไบร์ทใช่ต้องเรียกพี่ไบร์ทใช่ไหมใช่ครับเป็นพี่ปีหนึ่งครับเราก็จะเรียกเขาพี่ตลอดจริงๆแล้วเคยรู้จักกันมาก่อนไหมไม่เคยเลยครับไม่เคยเลยแล้วก็มาเจอกันครั้งแรกที่ขั้นกูเนี่ยแหละครับตอนถ่ายขั้นกูโอ้โหแล้วไปทำงานกับเขาเป็นไงบ้างอะเขาก็ดูแลเทคแคร์เขาอะไรไหมดีคือตอนแรกเนี่ยเขาจะเป็นคนที่แบบมีโลกส่วนตัวสูงนิดนึงเราก็แบบตอนแรกเราก็กังวลแล้วว่าเราจะเข้าหาเขายังไงดีเพราะว่าเขาเป็นคนแบบชอบอยู่คนเดียวแบบไม่ค่อยชอบสุงสิงกับใครมากครับเราก็เลยพยายามชวนเขาคุยเยอะๆหลังๆก็เลยเริ่มสนิทกันได้ทำงานด้วยกันบ่อยๆโอเคหลังจากนั้นก็คือพอประสบความสำเร็จขึ้นมาเราก็เล่นละครกับทาง GMM อยู่ตลอดใช่อยากเล่นบทยังไงที่อยากเล่นตอนนี้ก็คือแอคชั่นโอ้โหทำไมต้องแอคชั่นเพราะอะไรคือเราเป็นคนที่แบบชอบทำกิจกรรมชอบสายแอคทิวิตี้ครับก็เลยรู้สึกว่ามันน่าจะเข้ากับเรานะเราทำแล้วน่าจะสนุกนะเป็นแบบตำรวจเป็นแบบอะไรอย่างเงี้ยแบบที่มันมีแอคชั่นเป็นอะไรใช่ไหมยิงปืนอะไรอย่างเงี้ยครับชอบแบบนั้นชอบเห็นบอกตอนนี้คิวแน่นมากทุกวันครับช่วงนี้ก็ทุกวันครับแต่ว่าหลังไปจากเนี้ยเริ่มเบาลงแล้วเพราะว่าละครถ่ายจบแล้วตอนนั้นคือถ่ายละครเรื่องDevil Sister ครับกับพี่มินครับพี่มินพิชยานะครับก็
วันอาทิตย์ก็เลยไม่ค่อยได้มาขับรถกับพี่เลย ใช่ก็คือส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นคิวละครเนี่ยแหละครับที่เขาจะถ่ายตั้งแต่แบบเช้าเลยจนถึงมืดอย่างเงี้ยครับก็เลยไม่ได้ไปขับรถ ต้องคอยขอพี่อีทตลอดใช่ไหม ใช่ ผมบอก ขอพี่เนี่ย พอพี่อีทครับผมขอไปขับรถหน่อยนะวันนี้ตอนเช้าแล้วผมไปทำงานนะครับใช่ไหม ใช่อย่างเงี้ยครับคือบางวันอย่างเงี้ยเรามีงานแบบ10 โมง 11 โมงอย่างเงี้ยเราก็บอกพี่ละพี่เดี๋ยวตอนเช้าผมรีบตื่นไปเสร็จเดี๋ยวรีบขับแล้วเดี๋ยวไปทำงานต่อเลย คือจริงๆถามใจชอบไม่อยากไปขับ ชอบโหพี่หนุ่มก็เห็นผมชอบอยากขับรถสนุกครับสนุก เพราะว่าพี่เห็นแบบว่า คือแบบเวลาวินไปขับรู้สึกมันก็ปลดปล่อยเนาะ ครับ เหมือนวินแบบว่าอ้าววินไปแล้วเหรอ ไปแล้ว ไม่พอแบบรวมกันเยอะๆอย่างเงี้ยเราเป็นคนชอบรถอยู่แล้วครับ อืม แล้วแบบเห็นรถสวยๆเยอะอะไรเงี้ยชอบ มีโครงการเปลี่ยนรถไหม เออ ต้องโดนอีกแล้วเหรอเนี่ยต้องโดน มีครับ มีเหมือนกันอยากเปลี่ยนถูกไหมฮะเห็นบอกว่าอยากให้ไบค์ซื้อรถใหม่ให้เหรอ ใช่ครับ ถ้าได้ก็ดี อยากได้ของขวัญใช่ไหม จริงๆก็อะไรก็ได้แหละครับ เพราะว่าถ้าเกิดผมซื้อเขาซื้อให้ผมเนี่ยเดี๋ยวผมก็ต้องซื้อให้เขาคืน นี่ไง นี่ไงมันก็จะเป็นบุญคุณกันนิดนึง โอเค แต่จริงๆแล้วคือเป็นเด็กที่ชอบรถชอบอะไรตั้งแต่ ใช่ชอบรถมากครับ อืม ตั้งแต่เด็กเลย ตอนเด็กๆนี่ผมจะสะสมพวกแบบโมเดลรถเล็กๆอะครับแล้วก็เอามาเรียงเต็มบ้านเลย ครับ คืออย่างนี้คือต้องบอกคนที่ดูอยู่ตัวนี้ด้วยว่าปกติแล้วเนี่ยเวลาเราไปขับพุทไลกันก็คือจะแบบมีหลายๆคนไปด้วยกันนะเนาะ ใช่ครับ แต่ว่าเชื่อมาว่ามันเป็นเรื่องแปลกอย่างหนึ่งปกติแล้วเนี่ยมันควรจะไปแบบเป็นกลุ่มทั้งหมดไปแบบพร้อมๆกันเนี้ยแต่เชื่อมาคนที่ไม่เคยเจอกันเลยในกลุ่ม ครับ คือบิลกินกับวิน ใช่คือ ทั้งที่อยู่ในกลุ่มรถเดียวกันนะ ใช่ครับคือบิลกินกับผมเนี่ยจะสวนทางกันตลอด เออ คืออย่างคิววันหนึ่งบิลกินว่างบิลกินไป ผมก็จะติดงานก็เลยอดไป แต่มันเป็นอย่างนั้นจริงๆนะมันเป็นเรื่องที่แปลกแบบวันนี้วินมาปุ๊บกินไม่มา ใช่ วันนี้กินมาวินไม่มา ใช่ครับ คือ จะสลับกันนี้ จนกระทั่งล่าสุดเนี่ยโอเคพี่ยังคิดในใจเดี๋ยวได้เจอทั้งคู่ละมาพร้อมๆกัน ครับ เพราะว่าเราจะไปกัน ใช่ ล่าสุดเนี่ยอยู่ดีๆบิลกินบอกว่าไปไม่ได้ตอนแรกลงชื่อเรียบร้อย ไปไม่ได้แล้วครับ ติดธุระ ติดธุระต้องไปพัทยา ใช่ตอนแรกผมก็เห็นเหมือนกันว่าวันนั้นบิลกินจะไปผม ใช่ไหม อันนี้น่าจะเป็นครั้งแรกที่เราได้เจอกันแล้ว เออ น่าจะสนุกนะครับแต่ว่าพอผ่านไปแป๊บนึงบิลกินก็พิมพ์กลับมาว่าแบบติดธุระ แต่ว่าในข้างนอกในงานเจอกันไหม เจอครับตามงาน อืม คือมันมีหลายงานลูกค้าเหมือนกันที่อยู่ในแคมเปญเดียวกันบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับจะได้เจอกัน แต่ว่าขับรถคู่กันนี่ยังเลย ยังเลยครับอยาก โอเคแหมอันนี้ท้าทายมากคือแบบอยากให้ไปคู่กันจริง ครับ ๆนะเพราะว่ามันก็จะมีหลายคนก็แบบว่าแบบกำลังแบบอยากเห็นทั้งคู่เนี่ยได้มาขับรถด้วยกันแล้วก็อยากให้เห็นถ่ายรูปอย่างเงี้ยรถในฝันตอนนี้อยากได้รถอะไร แลมโบครับ ไปทางนู้นเลย ใช่คือเราชอบตั้งแต่เด็กแล้วเราก็ใฝ่ฝันตั้งแต่เด็กแล้วว่าแบบถ้าวันหนึ่งเราแบบสามารถนะเราก็คงอยากมี ไม่แต่ว่าล่าสุดเห็นมีงานรับปริญญา ใช่ครับงานรับปริญญาครับ จบคณะ เศรษฐศาสตร์ครับธรรมศาสตร์ภาค อืม อินเตอร์ครับ เห็นบอกตอนแรกเราจะไม่ได้เลือกเรียนอันนี้ใช่ไหม ใช่คือตอนแรกเนี่ยผมอยากเรียนสถาปัตย์แล้วทีนี้คือคุณพ่อเขามีเหมือนธุรกิจของเขาอยู่แล้วครับเขาก็เลยอยากให้ลูกเขามาสานต่อก็เลยให้เรียนทางที่เกี่ยวกับสายธุรกิจเขา มีพี่น้องกี่คน 4 คนครับ มีใครบ้างคนโต มีพี่สาว2 คน พี่สาวชื่อ พี่หมิง พี่หมิง พี่ไอซ์ พี่ไอซ์ วินแล้วก็น้องมิก คือชื่อจะไม่เป็นในแนวทางเดียวกันเลย ใช่ชื่อไม่เหมือนกันเลย ทำไมอ่ะคุณเคยถามคุณพ่อคุณแม่ว่าทำไมบางคนเขาแบบตั้งชื่อแบบให้มันดูคล้องๆกันอะไรเงี้ย นี่หมิง เคยถาม ไอ เหมือ ซ์ นกัน วินแล้วก็ใครนะมิก มิก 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 ทำไมอ่ะ คือมันเป็นช่วงครับคือด้วยความที่เราเป็นพี่น้องที่อายุห่างกันพอสมควรอะไรเงี้ยครับคุณพ่อคุณแม่ก็เหมือนช่วงนั้นคิดคำอะไรออกหรือว่าตั้งใจจะให้ใช้คำอะไรก็จะใช้ชื่อนั้นเลยนะช่วงเวลานั้นนะครับแต่ว่าชื่อจริงเนี่ยจะมีมอม้าเหมือนกัน อย่างพี่สาวก็มินตาพี่สาวอีกคนก็เมษาเมทวินเมทัศน์เนี่ยก็จะมอม้า ก็คือจะไปแบบในมุมของชื่อจริง ใช่ครับ แต่ชื่อเล่นไม่เป็นไร ไม่เป็นไร โอเคเข้าใจเมื่อกี้คุยถึงเรื่องเรียน คือคุณพ่อ ครับ ตอนแรกคุณพ่อทำงานอะไรนะขอโทษ ทำธุรกิจเกี่ยวกับพวกเหล็กครับสังกะสีอะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วตอนแรกทำไมวินถึงมาเรียนอันนี้ได้ทั้งที่ตอนแรกบอกอยากเรียนสถาปัตย์ คือตอนแรกผมอยากเรียนสถาปัตย์มาก แล้วทีนี้เราก็เหมือนไปบอกคุณพ่อคุณแม่โอเคเดี๋ยววินจะเข้าสถาปัตย์นะสักพักคุณพ่อก็เริ่มมาแล้ว
ป้าว่าเนี่ยนะเรียนเศรษฐศาสตร์ก็ดีเหมือนกันนะลูกเนี่ยจะได้มาช่วยทำอะไรได้ต่ออะไรอย่างเงี้ยครับเราก็เริ่มลังเลละตอนเด็กแต่สุดท้ายก็เลยตัดสินใจโอเคทำตามที่ป้าบอกก็เลยกันอย่างเงี้ยครับแต่พอไปเรียนก็โอเคไปเรียนก็ไม่ชอบเลยครับอุ้ยเหรอใช่แล้วไงอ่ะคือตอนแรกไปเรียนนี่คือแบบงงเลยว่าเขาเรียนอะไรกันเพราะว่าเป็นคณะที่เราแบบไม่ได้จะตั้งใจเข้าตั้งแต่ทีแรกไม่ได้คิดตั้งแต่แรกใช่ไม่ได้คิดไม่ได้แบบรู้ด้วยซ้ำว่าเศรษฐศาสตร์คืออะไรโอ้ตายแล้วแต่ว่าติดเข้าไปได้อ่ะใช่ก็คือก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำได้ไงแต่ว่าคือแค่ตอนนั้นแค่เหมือนเราเป็นเด็กที่ถูกสอนมาให้เชื่อฟังตลอดอะไรเงี้ยครับเราก็เหมือนทำตามที่คุณพ่อบอกครับผมแต่ว่าถือว่าโอเคจบแล้วครับโอเคครับแล้วเราจะไปเรียนทางอื่นต่อไหมในสิ่งที่ตัวเองชอบอะไรอย่างเงี้ยคือตอนแรกที่เรียนจบเนี่ยก็กะว่าโอเคเราจบอันเนี้ยได้ปริญญาเนี่ยเดี๋ยวถือว่าให้คุณพ่อแล้วเดี๋ยวเรากะจะไปเรียนใหม่เลยเป็นสถาปัตย์เข้ามหาลัยใหม่อีกรอบนึงเลยอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่ามันประจวบเหมาะกับช่วงเวลาที่ผมได้เข้าวงการพอดีก็เลยทำให้โอเคเราไม่มีเวลาแล้วเราก็ไม่มีเวลาไปโฟกัสเรื่องเรียนมากเท่าไหร่แล้วต้องทำงานเนี่ยครับก็เลยยกเลิกแพลนนั้นไปก่อนเป็นคนกลัวคุณพ่อไหมกับคุณแม่กลัวไหมตอนเด็กกลัวตอนเด็กเป็นคนกลัวมากครับแต่ว่าพอโตคุณพ่อคุณแม่ก็เริ่มกลัวผมละจริงเหรอจริงเหรอทำไมอ่ะไม่เราเล่นครับก็พอโตปุ๊บเราก็เริ่มเหมือนคุณพ่อคุณแม่ก็เริ่มปล่อยมากขึ้นเริ่มให้เราตัดสินใจเองมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับพี่สาวเรียนอะไรพี่สาวเรียนฟู้ดไซน์ครับพี่สาวคนโตเรียนฟู้ดไซน์คนที่สองเนี่ยเรียนเหมือนคล้ายๆวารสารนวัตกรรมอะไรสักอย่างนี่แหละครับแล้วคนที่สี่เนี่ยกำลังเรียนอยู่ม.4 ครับผมคือทุกคนก็คือไม่ได้เข้าสู่วงการเลยใช่ไหมใช่ไม่มีใครเข้าเลยครับแต่ว่าน้องชายเนี่ยเริ่มมีแววแล้วแล้วพอเราเข้ามาเสร็จเห็นบอกว่าคุณพ่อคุณแม่นี่แบบว่ารู้สึกแบบปลาบปลื้มใช่ครับแล้วคุณพ่อนี่เป็นคนที่แบบคอยแบบว่าแชร์ตลอดแล้วลูกฉันจะไปที่นี่ใช่ไหมคุณพ่อนี่จะเป็นแผนก PR คือเวลาเรามีผลงานอะไรใหม่ๆเนี่ยคุณพ่อจะเป็นคนที่คอยอัปเดตส่งให้ญาติๆให้เพื่อนๆคุณพ่อจริงๆน่าจะเป็นคุณแม่ใช่แต่บ้านผมเป็นคุณพ่อที่จะรู้สึกแบบเห่อลูกชายครับก็โอเคเนอะแล้วทีนี้พอเราจบมาแล้วเราจะไปทำอะไรนอกเหนือจากสมมติว่าการที่เราไปเล่นละครเล่นซีรีส์หรือแบบถ่ายแบบหรืออะไรก็แล้วแต่ไอ้ตรงเนี้ยจะเอาไปทำอะไรไหมที่จะจบคือจริงๆเนี่ยผมด้วยความที่บ้านผมเป็นสายธุรกิจอยู่แล้วครับเพราะฉะนั้นคือหลักๆเนี่ยเราก็รู้อยู่แล้วแหละว่าบ้านปลายเราก็คงน่าจะไปทำธุรกิจก็เลยรู้สึกว่าระหว่างที่ทำงานตอนนี้เราก็พยายามจะสร้างธุรกิจอะไรของตัวเองมีไหมตอนนี้มีครับทำอะไรฮะมีเป็นแบรนด์เสื้อผ้าครับแล้วก็มีแบรนด์ขนมแบรนด์ไอศครีมครับอุ้ยมันเยอะงั้นน่ะชอบครับชอบจริงๆตอนนี้เอาเสื้อผ้าอะไรครับเวเลนส์ครับแบรนด์ชื่อเวเลนส์ครับก็เป็นเสื้อผ้าสตรีทยูนิเซ็กซ์ใส่ได้ทั้งผู้หญิงผู้ชายครับโอเคแล้วก็ไอติมไอติมเวลาโต้ครับก็คิดสูตรเองทำเองเลยเพราะว่าตอนนั้นได้ช่วงเวลาที่เราโดนกักตัวพอดีตอนช่วงที่สถานการณ์มันบูมนะครับเราถูกกักตัวแล้วทีนี้เราไม่คิดเราไม่รู้ว่าเราจะทำอะไรดีเราว่างมากเลยจากที่ทำงานทุกวันครับกลายเป็นว่างก็เลยโอเคเราก็เลยหาอะไรทำก็เลยไปเรียนทำไอศครีมไปเรียนทำไอศครีมใช่เรียนออนไลน์นะหมายถึงว่าหาข้อมูลแล้วก็ช่วงกักตัวเสร็จหมดวันกักตัวเนี่ยเราก็ได้ไปเรียนที่หน้างานจริงๆเลยแล้วก็ไปเรียนฝึกทำแล้วก็เอากลับมาคิดสูตรของตัวเองใช่แล้วก็ทำขายใช่ครับทำขายคือทำยังไงทำเป็นถ้วยๆอย่างเงี้ยใช่ทำเป็นถ้วยแบบเทคเอา a y กลับบ้านเนี่ยครับส่ง delivery ถึงบ้านเนี่ยครับอ๋อแล้วคือใครจะสั่งก็สั่งมาเดี๋ยวใช่สั่งออนไลน์แล้วคนทำอ่ะคนทำตอนแรกเป็นผมแต่ว่าพอออเดอร์มันเริ่มมาเรื่อยๆอย่างเงี้ยเราต้องจ้างคนแล้วผมก็เลยมีทีมงานทำอยู่ครับโอเคเสื้อผ้าไอติมอีกอันนึงที่อะไรนะมาการองครับซูรีครับทำยังไงเรียนอีกไหมตัวซูรีเนี่ยคือผมทำกับพี่สาวผมเขาจบฟู้ดไซน์มาพอดีครับเขาก็เป็นคนที่ชื่นชอบในการทำขนมอยู่แล้วเขาก็เลยทำมาการองมาก่อนแล้วเราก็ช่วยกันโปรโมทช่วยกันขายอะไรอย่างเงี้ยครับขายดีไหมโอเคครับขายดีทั้งหมดเลยเสื้อผ้าเพื่อขายโอเคหมดใช่ไหมขายดีครับเก่งเหมือนกันเนอะนางเก่งนะคือเด็กสมัยเนี้ยคือคิดไวเชื่อไหมตอนพี่อายุ23อ่ะพี่ยังไปเที่ยวกับผู้หญิงอยู่เลยจริงๆครับอายุ23พี่ติดหญิงพี่ไม่เคยคิดเรื่องพวกนี้นะพี่ไม่เคยคิดว่าผมจะต้องทำไอ้นู่นผมจะต้องทำไอ้นี่ผม
พี่ไม่เคยคิดเลยพี่คิดอย่างเดียววันนี้กูจะไปหาใคร วันนี้กูจะต้องไปเที่ยวไหน วันนี้กูต้องแบบขับรถพี่คิดแค่นี้จริงๆแต่เด็กสมัยนี้เนี่ยอย่างบิลกินอย่างเงี้ย ครับ เขาเป็นคนคิดไปก่อนเหมือนกันนะอย่างนี้เลยเหมือนกันเลยเป็นเด็กที่มีความคิดแบบเนี้ยคิดก่อนทำก่อนได้เปรียบ ดีกว่าที่ปล่อยเวลาไปแล้วค่อยไปคิดทีหลังแล้วมันอาจจะแบบคนอื่นทำไปแล้ว ครับ เนี่ยมีความคิดลักษณะคล้ายๆกับบิลกินเหมือนกันนะครับ ผมรู้สึกว่าแบบตอนเป็นผู้ใหญ่เรารู้สึกว่าเราอยากจะเหมือนแบบเกษียณได้จริงๆโดยที่ให้เงินมันทำงานด้วยตัวมันเองได้โดยที่เราไม่ต้องทำอะไรจริงๆครับสู้เราตอนนี้เรามีกำลังแล้วก็มีแบบมีจังหวะที่สามารถทำได้เราก็เลยรู้สึกว่าเราลุยตอนนี้ดีกว่าเนี่ยครับ ทำไมกูไม่เคยคิดอย่างนี้เลยในชีวิตจริงๆนี่พี่ไม่เคยคิดอะไรไม่เคยมีในแบบหัวสมองเลยอ่ะจริงๆแบบนี่เป็นเด็กที่แบบมีความคิดนะไม่น่าเขาถึงได้แบบแบบเรียนดีๆจบแบบที่มันแบบดีๆกันเนาะตอนที่จบมาแล้วก็รับปริญญาเห็นโอ้โหแบบพี่เห็นวินถ่ายรูปแล้วก็มีแบบมีแฟนคลับ แฟนใช่ไหมครับ เต็มเลย เย อะ อะ แบบ มากเยอะมากใช่ ไหม ใช่ เต็ม ครับ เป็นสนามบอลใช่ไหม ใช่ครับครึ่งสนามบอลครับ โอ้โหพี่ตกใจมากตอนแรกพี่ตอนแรกที่แบบที่ ครับ วินลงพี่แบบวินไปดูฟุตบอลที่ไหนวะ พี่เลยใจว่าวินไปดูฟุตบอลที่ไหนวะแล้วใครเตะกันวะเนี่ยก็เลยเปิดอ้าวไม่ใช่นี่หว่าถึงได้รู้คนนั้นคือแฟนคลับอะ ใช่ครับ แบบมันดูแล้วมันน่าปลาบปลื้มใจมากนะ ปรับปลื้มแล้วก็รู้สึกภูมิใจมากภูมิใจในตัวเราภูมิใจในตัวแฟนคลับด้วยที่แบบเรามารู้จักกันเราได้เจอกับคนจำนวนมากขนาดนี้ครับคือตอนแรกที่เขาจะจัดเนี่ยเขากะจะจัดในมอแต่ว่าด้วยความที่พื้นที่ในมอเนี่ยเขาไม่อำนวยเท่าไหร่ก็เลยต้องหาสถานที่ใหม่เป็นข้างนอกไปรวมครับ เห็นบอกว่าบินมาจากต่างประเทศก็มี ใช่บินมาจากต่างประเทศเยอะมากเพราะว่าสถานการณ์ตอนนี้มันเริ่มเปิดประเทศแล้วครับทำให้แฟนๆต่างชาติเนี่ยก็สามารถบินมาได้ แล้วอย่างเช่นของที่เขาเอามาแสดงความยินดีด้วยอย่างเงี้ย ครับ เห็นบอกว่าขนกันแบบกี่คันรถนะ รถ6ล้อครับคันหนึ่งแต่ว่าเป็นคันใหญ่ขนทีเดียว รถ6 ล้อเอามาขนของเนี่ยนะครับ ใช่ก็แฟนๆก็น่ารักมากๆเลยให้ของกันเต็มเลยครับ เห็นบอกว่าบางคนก็จะเอาเหมือนกับขอโทษนะเอาเงินเนี่ยมาทำเป็นแบบช่อดอกไม้มาอะไรให้ใช่ไหมครับ มีคนทำเป็นร่มด้วยทำเป็นร่มมันใหญ่ๆแล้วก็เป็นแบบเงินแปะอย่างเงี้ย แล้วเอาออกมาแล้วทำยังไงอ่ะแล้วคือมีเอาออกไหมหรือแกะหรือว่าอย่างนั้น ตอนที่ขนเนี่ยเหมือนเขาจะต้องแกะออกมาเพื่อที่จะได้ขนง่ายขึ้นอย่างเงี้ยครับเพราะว่าถ้าเป็นช่อใหญ่ๆมันจะกินพื้นที่ครับก็เลยต้องเหมือนแกะเงินออกมาแล้วก็แยกใส่ถุงแล้วก็ขน แล้วถุงนั้นอยู่ไหนตอนเนี้ย อยู่ที่บ้านครับอยู่ที่บ้าน มาเก็บไว้กับพี่บ้าง พี่หนุ่มรวยอยู่แล้ว มีคนถามนับมั้งไหม ครับก็ นับไหม ก็มีนับแต่ว่าคือก็จะให้ที่บ้านช่วยกันแกะอย่างเงี้ยครับแล้วก็มีผู้จัดการผมแม่นมผมเนี่ยคอย พี่อีท แกะแล้วก็รีด รีดเงิน รีด เอาอะไรรีดเตารีด ไม่ต้องเปิด ต้องวางแล้วก็เตารีดอย่างนี้ใช่ไหม ใช่ครับ โอ้โห ใช่เพราะบางทีมันถูกพับมาเป็นดอกไม้ครับมันจะยับใช่ไหมครับเราต้องมันรีดให้มันเรียบ ที่บ้านมีโกดัง มี ไม่ถึงกับโกนนะครับเดี๋ยวมันจะดูเวอร์วังเกินไปคือด้วยความที่เรามีของเยอะมากแล้วก็ทุกๆเทศกาลเนี่ยจะมีแฟนคลับส่งของขวัญเรามาให้ แล้วทีเนี้ยแต่ก่อนเราก็พยายามเก็บในบ้านแกะเก็บจนหลังๆมันเก็บไม่ไหวเก็บไม่พอละจนไม่มีที่ละก็เลยคุณพ่อก็เลยสร้างเหมือนเป็นโถงห้องยาวๆไว้เก็บของขวัญที่ของแฟนคลับเลยครับ พอจบมา ครับ ครั้งนี้เห็นบอกว่าอยากได้ของขวัญจากคุณพ่อ ใช่ อยากได้เป็น อยากได้บ้านสักหลังนึง ทำไมถึงอยากได้บ้านอ่ะ ก็ด้วยความที่เราแบบโตขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับเราก็อยากมีสเปซมีแอเรียของตัวเอง คือเหมือนกับอยากซื้อบ้านที่เราจะย้ายออกไปอยู่คนเดียวทุกวันอยู่คุณพ่อคุณแม่แล้วก็พี่ ทุกวันนี้อยู่คอนโดครับอยู่คอนโดใช่แต่ว่าคือถ้ามีสเปซที่บ้านเนี่ยคือมันก็สามารถเลี้ยงหมาให้หมาวิ่งเล่นได้แบบมีพื้นที่เยอะหน่อยอย่างเงี้ยครับ แล้วได้คุยกับคุณพ่อหรือยัง มีเกินไปบ้างครับ แล้วทำไมถึงต้องขอพ่อในเมื่อขอโทษนะวิน ครับ วินเนี้ยวินเองก็ทำงาน คือวินคือ 1 ใน 6 คนตอนนี้ที่แบบมาแรงที่สุดในประเทศไทย โอ้ แล้วพี่ถามว่าทำไมวันนี้วินถึงซื้อเองไม่ทำไมถึงต้องขอพ่อ ก็ยังซื้อไม่ไหวครับ ก็เลยขอคุณพ่อก่อน ถ้าเกิดว่าเราได้จากคุณพ่อก็ดีครับก็เราไม่ต้องออกเอง อ๋อ ใช่ โอ้ยคุณคิดฉลาดเลยนะ เก็บ เด็ก ไว้ สมัยนี้มันคิดเป็นนะว่าทำไมต้องไปเอาเงินเราก็ขอพ่อดิใช่ไหม
แล้วคุณพ่อว่าไงได้คุยกับพ่อว่าไงบ้าง พ่อก็ไว้ก่อนนะลูกไว้ก่อนใจเย็น เป็นเด็กขี้อายไหมจริงๆเด็ก ๆขี้อายผมเนี่ยเป็นเด็กที่ขี้อายมากๆ คำถามเดียวกับนายณภัทรเลยขี้อายอย่างเดียวใช่ไหม อย่างเดียวครับมันมีขี้อะไรอะครับ ไม่รู้ อ๋อ พี่ก็ไม่เข้าใจว่าพี่ถามคำเนี้ยขี้อายอย่างเดียวใช่ไหมทุกคนจะต้องอ้าวขี้อะไรอีกล่ะครับพี่นายณภัทรก็อู้ทำไมน่ากลัวจังอะไรอย่างเงี้ย ขี้อายอย่างเดียวครับขี้อายอย่างเดียว ขี้อายนะ ใช่ ขี้ ใช่ อายเด็ก คือเด็กๆเนี่ยเป็นคนที่แบบเหมือนไม่มั่นใจในตัวเอง ด้วยความที่เหมือนเมื่อก่อนเด็กๆคือ เป็นลูกชายคนแรกของที่บ้านเนี่ยครับก็จะถูกอากงอาม่าสปอยแบบโดนตามใจอยู่ตลอดเนี่ยครับก็มีอะไรก็จะฟ้องอากงอาม่าอะไรอย่างเงี้ยครับ เล่นละครกับมินเป็นไงบ้าง ดีครับสนุกคือเหมือนเราก็ได้เรียนรู้เพิ่มขึ้นเยอะเลยครับด้วยความที่จริงๆเรื่องที่เล่นกับพี่มินเนี่ยเป็นเรื่องที่3ของเราเอง เพราะว่าเราเพิ่งเข้าวงการมาใช่ไหมครับ2 ปีก็มีเล่นขั้นกูมีเล่น F4 แล้วก็มีเนี่ย Devil Sister ครับก็พี่มินเขาเก่งมากแล้วก็เราได้เหมือนได้เรียนรู้ประสบการณ์อะไรจากเขาเยอะแยะครับแฟนคลับของเรานี่มีกี่ประเทศตอนนี้ โห เยอะมากใช่ไหม ครับหลายประเทศอยู่ครับ10 กว่า20ประเทศได้มั้งเนอะ น่าจะได้ครับจริงๆก็มันเกินฝันนะครับพี่หนุ่มด้วยความที่ผมเพิ่งเข้าวงการเองแล้วก็เล่นเรื่องแรกแล้วก็คนรู้จักเยอะมากเลยขนาดนี้ครับเรารู้สึกกดดันนะช่วงแรกๆเพราะว่าความดังเหมือนมันเพิ่มเร็วมากแต่ว่าประสบการณ์และฝีมือของเรามันยังตามความคนรู้จักเยอะไม่ทันครับเราก็ตอนนี้เราก็เลยพยายามที่จะแบบพัฒนาตัวเองเรียนการแสดงเรียนเต้นเรียนร้องเพลงอะไรอย่างเงี้ยเยอะๆครับเพื่อที่จะจัดการกับแนวคิดวิธีคิดตัวเองยังไงที่แบบคือคนเราอ่ะอันนี้ต้องบอกตรงๆนะครับพี่เคยเจอคนมาเยอะเพราะพี่เนี่ยเหมือนแบบผ่านมาแบบหลายรุ่นหลายยุคหลายสมัยอย่างเงี้ยมันจะมีคนประเภทที่แบบว่าวันนี้ฉันนอนหลับอยู่ครับแค่ดีดนิ้วแล้วตื่นขึ้นมาอีกวันหนึ่งแม่งกลายเป็นซุปเปอร์สตาร์กลายเป็นคนดังแล้วเหมือนเขาหลงเหมือนเขาลืมไปเรามีวิธีจัดการตรงนี้ยังไงที่แบบเฮ้ยฉันก็ยังคือวินคนเดิมอย่างที่พี่เห็นอย่างเงี้ยมันคือวินไม่ได้หลงไม่ได้ละเลงไม่ได้ไปก็ยังเป็นคนที่แบบมีสัมมาคารวะเป็นคนที่แบบแบบเป็นเขาเรียกว่าอะไรเป็นคนที่ประมาณตัวเองแล้วก็รู้จักวิธีคิดมันเอาจำกัดตัวเองตรงไหนเราต้องมีสติกับปัจจุบันอยู่ตลอดเวลาครับคือถ้าบางทีเราหลงละเลงไปกับสิ่งที่มันเป็นภาพเฉยๆที่คนอื่นมองมาอย่างเงี้ยครับเราไม่ได้อยู่กับตัวเองไม่ได้คิดกับตัวเองไม่ได้เตือนกับตัวเองทุกวันเงี้ยบางทีเราอาจจะเผลอหลุดออกไปตามเสียงคำพูดพวกนั้นก็ได้ครับแต่ถ้าเกิดว่าเราหันมามองตัวเองอยู่ตลอดบ่อยๆว่าเราบกพร่องตรงไหนเราขาดตรงไหนอยู่เงี้ยครับเราก็จะรู้ตัวเองตลอดว่าเราต้องพัฒนาอะไรหรือว่าตรงไหนที่เรายังไม่ดีพอครับก็คือแต่วินรู้ใช่ไหมว่าวินนี่คือแบบแค่เป็นคนที่แบบรัดนิ้วมือเหมือนกันคือมันแบบนอนหลับอยู่แล้วตื่นขึ้นมาแล้วเหมือนว่าเฮ้ยใช่มันกลายเป็นอีกคนนึงไปเลยใช่ครับคือมันมีวันหนึ่งครับคือผมก็นั่งเล่น IG คือช่วงนั้นเนี่ยเป็นช่วงที่สถานการณ์โควิดมันหนักมากแล้วก็ทุกคนอยู่บ้านจริงๆครับเราก็ได้อยู่แต่ในโลกโซเชียลแล้วก็ follow เราก็เพิ่มจนมีวันหนึ่งตื่นมาแล้วก็เห็นแบบเฮ้ย 1M 1M แล้วในชีวิตแล้วเราไม่เคยคิดเลยตอนแรกเราแค่มาจากแบบ 1,800 คนฟอลเนี่ยครับแล้ววันนึงมาถึงแบบ 1M เราแค่คาดหวังว่าถ้าเกิด 100,000 เราก็ดีใจมากแล้วครับวันนั้น 1M เราเดินไปที่หน้ากระจกแล้วตบหน้าตัวเอง1 ทีจริงเหรอจริงว่าแบบกูฝันอยู่ป่ะวะเนี่ยขนาดนั้นเลยเพราะว่าสำหรับผมคือมันเกิดขึ้นเร็วมากมันแบบทุกอย่างมันเกิดขึ้นเร็วมากจนแบบวันนั้นยืนหน้ากระจกแล้วก็พูดกับตัวเองนี่ใช่วินหรือเปล่าเนี่ยนี่เรื่องจริงใช่ไหมอะไรเงี้ยมีจุดนึงเหมือนกันคือเหมือนฉันฝันอยู่หรือเปล่าวะนี่แบบใช่ครับพี่เข้าใจฟีลนี้จริงๆเพราะว่ามันไม่ได้เป็นการที่แบบเหมือนแบบว่าค่อยๆเป็นค่อยๆแบบอะไรเงี้ยมันคือการแบบรัดนิ้วมือมันคือเปรี้ยงเลยคือมันเปรี้ยงเลยครับมันน้อยคนมากนะวินรู้ไหมว่ามันน้อยคนมากแล้วที่จะมีแบบเป็นแบบเนี้ยครับใช่น้อยคนมากก็มันเป็นโอกาสและจังหวะที่ดีของเราด้วยครับที่อะไรต่างๆมันช่วงนั้นมันลงล็อกพอดีแล้วก็ทำให้คนได้ดูเยอะคนได้เห็นเยอะแล้วก็คนชื่นชอบเราเยอะครับโอเคก็อย่างน้อยก็มีวิธีจัดการกับความดังของตัวเองเหมือนกันว่าเราจะต้องแบบอยู่ประมาณไหนรู้ว่าต้องทำตัวยังไงอะไรอย่างนี้ถูกไหมใช่ครับร้องเพลงบ้างไหม
ร้องครับ ร้องได้ครับ แต่ว่าก็ยังต้องพัฒนาอีกเยอะครับ จะมีอัลบั้มอะไรตอนนี้มีไหม ตอนนี้ก็มีเพลงประกอบซีรีส์ครับไม่คาดหวังไม่ผิดหวังครับผมที่เพิ่งปล่อยมาล่าสุดใช่ โอเคเป็นคนชอบร้องเพลงไหม ชอบนะครับ แต่ว่าคนไม่น่าจะชอบฟังเท่าไหร่ ทำไมอ่ะ ทำไมอ่ะ ผมไม่จริงๆผมเป็นคนไม่ค่อยมั่นใจในเรื่องร้องเพลง เพราะว่าเราแบบรู้สึกว่าบางทีเราร้องเด็กๆเราร้องไม่เพราะบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับก็แต่ว่าพอได้มาทำงานในวงการเนี่ยเราเริ่มได้ร้องมากขึ้นละเราก็เริ่มเรียนมากขึ้นเนี่ยก็เริ่มมีความมั่นใจมากขึ้น ดูเป็นเด็กขาดความมั่นใจเนอะ ใช่ ใช่ไหม ใช่คือตอนช่วงแรกๆผมจะแบบไม่มั่นใจในตัวเองเลยคือแบบอันนี้เราจะทำได้ดีไหมอันนั้นเราจะทำได้ดีไหมอย่างนี้อยู่ตลอดเวลาครับ กังวลใจไหมว่าเราไปเจอคนอื่น แล้วเขาจะรู้สึกว่าเฮ้ยเขาจะคิดว่าเราทำได้ไหมเราจะไปเล่นละครกับพี่มินเขากลัวไหมกังวลใจไหม ช่วงแรกๆเป็นแต่ช่วงหลังๆเราเริ่มเข้าใจในการทำงานมากขึ้นจะเริ่มไม่เป็นละจะเป็นน้อยมากละครับ วินเป็นคนที่แบบว่าชอบแอดเวนเจอร์อยากเล่นบทบู๊ขับรถโอ้โหแบบนู่นนี่นั่นแต่โคตรกลัวผีเลยจริงเหรอก ลัวครับกลัว ทำไม กลัวมาก คือผมมีความทรงจำตอนเด็กช่วงหนึ่งครับที่เคยเจอครับ เจอผีเหรอ เจอผี พี่เล่นน่ะ ใช่ เจอยังไง หนึ่งก็คือวันนั้นเนี่ยด้วยความที่เราเป็นเด็กมากๆแล้วเราก็ไปรับพี่สาวที่ไปเรียนดนตรีไทยที่หนึ่งแล้วตอนนั้นพี่สาวก็เรียนตัวจักเข้ครับที่วางกับพื้นเนี่ยครับเราก็เป็นเด็กไปรอพี่สาวเรารู้สึกว่ารอนานมากอยากกลับบ้านแล้ว อะไรเนี่ย โอ้โหเด็กมากเหมือนกันครับ อ๋อ น่าจะแบบเลขตัวเดียว ๆ อย่างเงี้ยครับก็อยากกลับบ้านมากแล้วก็เลยขึ้นไปนั่งคล่อมจักเข้แล้วก็แบบกระโดดจะกลับอะไรอย่างเงี้ยครับแบบไม่ให้พี่สาวเรียนต่อแล้วอ่ะจะกลับอย่างเดียวอย่างเงี้ยครับแล้วครูที่สอนจักเข้เนี่ยเขาก็บอกว่าระวังนะทำอย่างเงี้ยของเขามีครูนะเราก็ไม่ได้คิดอะไรเราก็กลับบ้านไปว่ายน้ำพอไปว่ายน้ำเสร็จปุ๊บก็ดำน้ำเงยหน้าขึ้นมา เจอผู้ชาย2 คนใส่ชุดไทยยืนจ้องมาที่ผม เฮ้ย จริง นี่ขนลุกเลยนะเนี่ยจริง จริงๆครับแล้วก็เราก็ตกใจมากครับแล้วเราก็รีบดำน้ำใหม่อีกรอบแล้วก็เงยหน้าขึ้นมาหายไปแล้วแล้วทีนี้เราก็เลยรีบกลับไปเลยกลับไปที่ห้องไปหาจักเข้แล้วก็ไปไหว้ไปกราบขอโทษเขา ๆเหรอ ใช่ แต่ยืนจะไม่ได้ตาฝาด ไม่ใช่ตาฝาด คือดำไปในน้ำสระน้ำแล้วก็ขึ้นมาเขายืนอยู่ขอบสระเหรอ ใช่ยืนอยู่ขอบสระ แล้วเขาจ้องมองอย่างเงี้ยเหรอ ใช่ ก้มมองอย่างเงี้ยเหรอ ก้มมองผมอย่างเงี้ยแบบตานิ่งๆเนี่ย 2 คน 2 คน แต่งชุดไทย ชุดไทย ครับ แล้วมันไม่ทำ จังหวะนั้นมันไม่ไหวแล้วครับผมดำน้ำอีกรอบดีกว่า คือทุกวันนี้เวลานอนนี่ต้องมีหมอนข้าง มีหมอนข้าง2 อัน ต้องประกบ อยู่ ซ้ยขว ข้าง ใช่ เพราะกลัว2 คนนั้นจะมานอนข้าง กลัวว่าเดี๋ยวเราพลิกตัวกลับไปอ้าว ๆ คือมันหลอนนะใช่ไหม ใช่กลัวหลอน ทุกวันนี้ก็ยังเป็นยัง ยัง ก เป็ ลัวน ยังคือทุกวันนี้ก็กลัวน้อยลงแหละ แต่ว่าคือมีหมอนข้าง2 ฝั่งเนี่ยมันอุ่นใจเรา แล้วถ้าเกิดต้องไปถ่ายละครต่างจังหวัดอ่ะ ก็จะขอหมอนเขาเพิ่มครับ ก็ต้องมาวางข้าง ใช่ก็จะเอาหมอนเนี่ยมาวาง ๆคือชีวิตวินเมทวินจะไม่สามารถที่นอนเตียงกว้างๆแล้วบิดไปบิดมาได้ ใช่ วินเมทวินจะต้องนอนแล้วก็มี แคบๆ มีอะไรแคบๆเลยมี ใช่ เพราะกลัวผี กลัว ผีจะมานอนอยู่ข้าง ใช่กลัวแบบตื่นมาง่วงเงี้ย เวรกรรม หันไปเจอ ๆนี่ขับรถโอ้โหนำหน้าคนอื่นเขาเลยนะ อยากยิงปืนโอ้โหปัง จริงๆขับรถเนี่ยที่เลือกรถแบบว่านั่งได้2 คนเนี่ยเพราะว่ากลัวมองกระจกหลังแล้วจะมีคนมานั่งอยู่ข้างหลัง นี่เรื่องจริงจ้ะ จริง บ้า จริงเวลาขับกลับบ้านทำงานดึกๆเนี้ยผมจะไม่กล้ามองกระจกหลังเลย เฮ้ย กลัว บ้า แบบมองไปใช่ใช่ เดี๋ยวนะ ป็หนึ่งในเหตุผล เดี๋ยวเล่าให้ฟัง ครับ คือวินเนี่ยรถที่เขาใช้อยู่เนี่ยเป็นบ็อกสเตอร์ ใช่ครับ นะ ใช่ครับ เป็น Porsche Boxster 718 ครับ คือรถของเขาจะนั่งได้แค่2 คนคือคนขับแล้วก็คนนั่ง ครับ ข้างหลังเนี่ยมันจะไม่มีอะไรเลยแล้วก็เป็นกระจกเลย อืม คือตอนแรกพี่ก็น้องมันคงชอบแบบบ็อกสเตอร์แบบเท่แบบเฮ้ยขับ2 คนอะไรอย่างเงี้ยแบบรถสปอร์ตอะไรเงี้ยไม่ใช่ คือกลัวถ้าเกิดซื้อรถที่มีข้างหลัง แล้วเวลาขับรถเงยไปข้างหลัง เดี๋ยวตกใจ 2 คนนั้นมายืนมองอย่างงี้นั่งมองอย่างงี้เลยไม่ซื้อรถที่มันอยู่ข้างหลัง เฮ้ยวิน เป็นหนึ่งในเหตุผลครับเป็นหนึ่งในเหตุผลจริงๆก็มันก็อยากเท่ด้วยแหละอยากเท่ด้วยแหละ วินพี่ไม่เคยคุยกับใครแบบนี้ จริงเหรอ จริงพี่ตลกมาก
จริงจริงจริงเรากลัว นี่มันมีคนคิดอย่างนี้เลยว่ะเฮ้ยจริงเหรอ จริ พี่ งครับพี่ แล้วทำยังไงชีวิตตอนนี้อยู่แบบอยู่คอนโดคนเดียวอยู่อะไรอย่างเงี้ยทำไงอ่ะ ก็เราก็ทำตัวให้คุ้นชินกับสถานที่ครับ คือถ้ามันเป็นที่ของเราเนี่ยเราก็จะไม่กลัวมากหนักเหรอครับผมคิดว่าเขาเป็นอย่างนี้กันหมดนะฮะไม่มีครับ ไม่มี ครับ พี่อ่ะเมื่อก่อนไม่มีคนกลัวผีมาก ครับ พี่กลัวผีถึงขั้นที่ว่าพี่ต้องเอาแบบแม่บ้านอ่ะมานอนอยู่ด้วยอ่ะพี่ก็กลัวเหมือนกันพี่แบบพี่ก็ไม่เอาเหมือนกันพี่กลัวมาก ครับ แต่พี่ก็ยังขับรถที่แบบมีข้างหลังนั่งได้นะ ครับ แล้วจะทำยังไงชีวิตเราจะต้องปรับตัวยังไงถ้าต่อไปเราต้องแบบขับรถที่แบบมีข้างเบาะหลังอ่ะ ก็มันก็ขับได้นะครับ แต่ว่าถ้าเกิดว่าวันไหนแบบมัน คือถ้ามันคิดฟุ้งไปอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม ฟุ้งซ่านอย่างเงี้ยบางทีก็เราก็กลัวเหมือนกัน อันนี้แต่พูดถึงจริงๆก็เป็น ครับ มันก็เป็นความมันก็เป็นเสน่ห์นะ หรอครับ รู้สึกยังไงที่หลายคนมองว่า คุณวินเป็นคุณหนู ก็ไม่ได้รู้สึกอะไรแต่ว่าจริงๆก็อยากจะบอกว่าคือเราก็เป็นคนธรรมดาเนี่ยแหละครับไม่ใช่คุณหนูอะไรครับ เฮ้ยอันนี้พี่เข้าใจ เพราะที่บ้านพี่ก็ทรีตพี่เป็นคุณหนูเหมือนกัน ครับเป็น แล้วไม่ได้ทรีตเป็นคุณหนูที่ว่าเป็นแบบอย่างที่วินนะที่บ้านเรียกพี่ว่าคุณหนูเลย ว่าฮะ เรื่องจริง โอ้ แม่บ้านทุกคนเรียกคุณหนู คุณหนูนุ่ม เรียกคุณหนูเลย คุณหนูนุ่ม นี่เรื่องจริง คือตั้งแต่เด็กอะแม่ก็แบบให้เรียกคุณหนูเรียกคุณหนูพี่คุณหนูคุณหนูคุณจนพี่แม่งแก่ก็ยังเรียกคุณหนู คนที่ยังมีชีวิตอยู่ไม่ได้ตายตามแม่ที่ไปก็จะเรียกว่าคุณหนูเหมือนกัน ทุกวันนี้ก็ยังเรียกคุณหนู ครับ คนที่บ้านพี่ยังเรียกคุณหนูอยู่ รู้สึกยังไงบ้างครับที่ถูกเรียกว่าคุณหนู พี่เหรอ ครับ รู้สึกอายเพราะหลังๆ คือพี่เนี่ยแม่งไปทำงานนะเมื่อก่อนไปทำงานเนี่ยอยู่กับเนี่ยคุณนกจริยาเขาจะเรียกพี่ไอ้หนูนรก อ้าวทำไมมันกลายเป็นอย่างนั้นล่ะ ไม่รู้เขาเรียกพี่คุณหนูนรกไอ้หนูนรกอะไรอย่างเงี้ย ครับ คือแบบ คือเขาบอกพี่ดูแล้วไม่น่าจะเป็นคุณหนูได้ไงพี่แบบอารวาสเยอะอะไรอย่างเงี้ยพี่ขออนุญาตถามนิดถ้าถามไม่ได้ตัดทิ้งนะครับสเปคสาวๆเป็นไง สเปคผู้หญิงเหรอครับหมายถึงว่าภายนอกหรือว่าภายนอกจริงๆเราไม่ได้เป็นคนกำหนดสเปคขนาดนั้นครับพอยิ่งโตแล้วเรายิ่งรู้สึกว่าคนที่อยู่ด้วยกับเราแล้วเราสบายใจมากกว่าครับผม ชอบผู้หญิงอายุมากกว่าไหม ได้หมดครับ เหรอ ใช่ ตอนพี่อายุเท่านี้พี่ชอบผู้หญิงอายุมากกว่า เหรอฮะ เพราะพี่รู้สึกว่าพี่จะได้มีประสบการณ์อะไรอย่างเงี้ย หมายถึงประสบการณ์ด้าน ประสบการณ์ว่าเฮ้ยเนี่ยคุณแบบแบบจะได้โตแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยฉันเป็นผู้นำผู้หญิงที่อายุมากกว่าอะไรอย่างเงี้ยแต่พอเริ่มแก่ตัวไปเริ่มชอบเด็ก อ่า ชีวิตมนุษย์มันแปลก เห็นหลายคนเหมือนกันครับ เห็นหลายคนเหมือนกันใช่ไหม ครับครับ โอ ผม เคเป็นคนชอบฟุตบอล ชอบครับชอบเตะ เคยเล่นฟุตบอลแล้วล้ม ใช่ใช่ ใช่ไหม โอ้รู้ได้ไงครับ แล้วกระดูกแขนหัก ใช่แขนหักใช่ครับ คือตอนนั้นอยู่สมัยตอนประถมเลยครับ ก็เป็นนักกีฬาโรงเรียน แล้วเราก็ซ้อมเนี่ยนะครับ แล้วเราก็เหมือนตรงพื้นฟุตบาทนะครับ มันมีเหมือนแอ่งน้ำอยู่ เราก็ลืมแขนหักแต่เด็ก แล้วหลังจากนั้นเตะแล้วพอหายแล้วก็กลับมาเล่นอีกไหมหรือไง เตะครับ ทุกวันนี้ ทุกวันนี้ไม่ค่อยได้เตะครับ แต่ก็ยังอยากเตะอยู่ แต่ว่าไม่ค่อยมีเวลา ไม่มีเวลา ใช่ เชียร์ทีมฟุตบอลไหม ช่วงหลังๆเนี่ยไม่ค่อยได้เชียร์ มีทีมในใจไหม ในใจเนี่ยเด็กๆคือชอบแมนยูกับบาร์ซ่า ดีมาก ดีมากถูกทางใช่ไหมฮะ แมนยูดีมาก โอเค ม ถูก ฮะเฮ้ยผมบอกเฮ้ยผมไอคนที่ถ่ายลิเวอร์พูลทั้งนั้นกับแมนซิตี้ ครับ เขาพูดเขาไม่จริงเหรอแมนยูดีมากจริงเหรอเสียงออกมาเลย ครับ เอาชอบบาร์ซ่า ใช่ชอบบาร์ซ่าแล้วก็ ชอบเมสซี่ดิ ใช่ชอบเมสซี่ ทำไมถึงชอบเมสซี่ เพราะว่ารู้สึกว่าเขามีพรสวรรค์จริงๆนะครับรู้สึกว่าการเล่นแบบเนี้ยหาคนยากที่จะเล่นได้แบบเขาครับ เห็นไบร์ทเองเขาก็เล่นฟุตบอลด้วยเหมือนกันเนี่ย เล่นครับเล่น ทำไมเราไม่ไปเตะเลย คือถ้าเกิดว่าว่างตรงกันเนี่ยก็เขาก็จะชวนผมแล้วก็จะไปเล่นด้วยกัน แต่บางทีคือเขาว่างผมไม่ว่างบ้างผมว่างเขาไม่ว่างบ้างอะไร เข้ามาขับฟุตไตกันได้ไง พี่โอ๊ตชวนมาค โอ๊ตป รั รา บ โมท ใช่คือตอนนั้นเราไปอีเวนต์ด้วยกันพอดี แล้วพี่โอ๊ตเห็นว่าวินขับคันนี้มาเขาก็เลยแบบว่าเฮ้ยมาขับด้วยกันสิอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็เลยมา ใช่ก็เลยมาครับ ก็เลยมาเจอกันโอเค ใช่ครับ นะโอเคนะครับก็ถือว่าคุยกับวินมา
สักพักใหญ่แล้วนะฮะแล้วก็คือพี่ชื่นชมแล้วก็ชื่นชอบวิธีคิด โอ้ ของ ขอบคุณครับ ของเด็กรุ่นนี้รวมถึง ขอบคุณครับ วินด้วยนะ พี่คุยกับคนมาหลายคนพี่ว่าพี่สัมภาษณ์คนมาเยอะมากอะไรเงี้ยแต่ว่ามุมมองของเด็กอายุเท่านี้เท่าวินเท่าบิลกินอะไรเงี้ยน้อยที่จะมีมุมมองแบบนี้ ครับ อย่างที่พี่บอกพี่เอาตัวเองอาจจะเอาตัวเองเป็นบรรทัดฐานนะตอนที่พี่อายุเท่านี้พี่ไม่เคยคิดเรื่องของการทำธุรกิจ พี่ไม่เคยคิดว่าพี่จะต้องทำงาน พี่คิดแต่ว่าเฮ้ยเดี๋ยวพ่อของเงินพ่อของเงินแม่แล้วพี่ก็จะไปเที่ยวกับผู้หญิงไปขับรถไปอะไรของพี่เรื่อยเปื่อยอะไรอย่างเงี้ย ครับ แต่นี่คือเป็นอีกมุมนึงซึ่งแบบพี่ก็มองว่าหลายๆคนที่ดูอยู่เนี่ย ครับ น่าจะเอาเป็นเยี่ยงอย่างนะ ม คนที่มี รับ คือเราต้องคิดไปก่อนคือคิดไปก่อน แล้วทำก่อนดีกว่าที่คนอื่นก็ทำแล้วเราแบบตามก็ไม่ทัน ครับ โอเค สุดท้ายอยากฝากอะไรกับทางนี่ทางแฟนคลับหรือคุณผู้ชมที่เขาติดตามอยู่เชิญเลย ได้เลยครับก็ขอบคุณแฟนคลับทุกคนนะครับที่คอยติดตามแล้วก็สนับสนุนวินมาตลอดนะครับก็แล้วก็ฝากรายการวันกันชัยด้วยนะครับผมฝากหนุ่มเลยนะครับ บอกว่าฝากดูแลพี่หนุ่มด้วยนะ ฝากเอ็นดูคุณหนูหนุ่มด้วยนะครับ ดูแลปกป้องพี่หนุ่มเขาด้วย ดูแลปกป้องพี่คุณหนูหนุ่มด้วยนะครับ โอเคขอบคุณ ได้เลย พี่ ครับ มากนะ ขอบคุณมาก แล้วเดี๋ยวยังไง ครับ เราไปขับรถกัน ได้เลย นะครับ ได้ ก็ เลย อาจจะเป็นอาทิตย์หน้าว่า เดี๋ยวต้องรอ พี่ ถามพี่ด้วย นี่อย่าไปรับคิววันอาทิตย์เยอะดิ น้องจะได้พักผ่อนไง เดี๋ยวหลังๆเริ่มว่างขึ้นแล้วครับเดี๋ยวครับ ไปนะไปกันบ่อย ได้ ๆจะได้แบบว่าไปเอากันไปเจอไปคุยไปอะไรอย่างเงี้ย สนุกครับ นะ อยากไปครับ โอเค ได้ เจอกันนะครับขอบคุณ ได้ นะครั ข บ อบคุณครับ